อกาสก็เลยยิ่งเราไม่น้อยเดือนเพ่นกับมาแม่น้อยเดือนเพ็ญมาแล้วมาแล้วไม่น้อยเดือนเพ่นก็ไม่น้อยจะใครเป็นใครซึ่งวายแยกไม่ออกนะคะแยกไม่ออกค่ะน้ำหนักเอาพอไปเปลี่ยนสูตรก่อนเอาเปลี่ยนเข้ามาเลยว่าเองไปเปลี่ยนมันส้มสร้างเดี๋ยวเจอกันนี่ตะพุ่งนี่ตะเพ่งเอามาตาเอ้ยเอาแบบว่าอยู่ไม่เองอะไรแม่รับไม่ได้เหรอรับไม่ได้ย่านทีมออกทีมอะไรทีมอะไรดีได้หิ้มยังช่วงนี้น้องภาพของพี่น้องพอกับนักร้องสาวเสียงเด่นราชินีล่ำเดินนักร้องสาวเสียงเด่นเดือนเพ่งอำนวยพรเจ้าของผลงานเพลงคนหลังยั่งคอยขอเป็นแรงใจหัวอกสาวกอต่างน้ำตาสาวเย็นทางเสียงตกลูกเป็นกำลังใจให้แม่เดือนเพ่งอำนวยพรและขออย่านี้เล่นต้นสิ่งว่าหมออย่ามาผ่านลูกก้อนวานลูกจอปอขอพรเจ้าให้เพิ่งแง่และสาธุสาธุสาธุเด้อผู้แจ้งให้แง่งฟังประกายสีองค์ผู้มีทรงฤทธิ์ของวันทาข้าเจ้าแล้วลูกมาวานหลานมาเอาเฝ้าองค์บรมก้มกราบใสบารมีพ่อพระไสเรื่องกระเรื่องฟ้าเทพาไทยสูงพรนุ่มอ่องคายมาขออ่อนวอนพ่อให้น้ำสู้ซอยดูชีวิตให้สุขียังมีก่อนสบายดีจ้ากราบ เทียนบูชาขอบารมีกราบหลวงสามที่คุณความดีพอจงคุ้มครองให้เดินบันดาลให้สุขสดใสโวยไทยทั้งปองดังเนื้อชื่อเสียงดังกองไม่เป็นสองเลิศเป็นร้องใครแค่มุ่งลงกลางน้ำโขงอยากขันวันทิ้งโดนเรือเย่มาลำบากตั้งนาของยาลงบ่อพระไสลูกหลานมาขอพรเพื่อนจอดจากบ้านมาไกลวันนี้พ่อจงอวยชัยให้ลูกน้องชายนั่งจงเจริญไปลองรับลองกับแม่ย่าให้แม่แม่ทำได้โอ้โหแล้วกับน้ำเย็นโอ้เห็นมันเย็นแค่ดูบ้านยังไม่วันสาบอยเก็บไฟบ้านแล้วที่รถกินยังถึงตัวเสาวัดพอจะให้สูงส่งสว่างให้โด่งดังเป็นติดติดตามน้ำเกินมันคือพ่อผมทรงพิธีสถิตที่เมืองน้องชายถูกยันมาอะไรลูกบอลว่าอย่าได้แท้เชื่อนคนกันพ่อยังประเสริฐสุดเลิศผู้คนเลื่องความดีพ่อสีผู้เมืองน้ำเรื่องดังใจไม่เบาองค์หลวงพ่อพระไตรวัดโพชัยใกล้ใครเข้าลือเป็นที่ยึดถือคุณหัวใจต้องฝังใจเราต้องเรื่องกินกินฝันโค้งเมืองน้องข้าในแค่โซ่เบาวันนี้เห็นที่วัดเจ้าด้วยนำทางลูกชายรวยเองขอบคุณหลายโอ้ยเด้นะเพราะบางทีตั้งใจยังลืมความที่ยังอยู่พลาไม่จริงก็อยู่ดูคำเดินอย่าให้เกิดอย่าใส่ผลงานลูกอีสานคนอันนี้แก่ไปปีนี้สร้างผลงานขึ้นใหม่ยังสดใสเสียงอีสานคนไว้คอยเจ้าเก่ง
กระซิบหัวใจเบาเบาเมื่อยามผู้เศร้ามันคงผ่อนคลายโอ้ยเด็กน้ำใครวันที่ที่กูพานั่งจำน้องชื่อได้ก็คือเอาไว้มาให้คือยังคิดบนทางเขานั่งคุยกันเคยเอาหัวมันตัดความที่ดีกันนั่งจะได้เรื่องทั้งแม่บอสาตัวเรื่องผมขอวัดกันเนี่ยหัวใจที่มอบในนั้นกุหลาบที่แดงวันละวาเลนไทน์ตัวกินของพี่สบายตัวกินของพี่สบายถ้าเป็นกระต่ายไหมกันก็ยอมซ้อมเมื่อใดที่จะล้นเมื่อใดที่จะล้นเราจมกันบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนากระต่ายยังปรารถนาวันนี้กระต่ายจะหล่นลงพื้นดินเป็นสิ่งที่ดีขอคอยต่อไปแม้มันจะไม่ได้ความหวังกุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟังวันไหนเขาทางเจ้าจงคืนมาคือประวัติเรื่องการวันเก่าก็เป็นแต่เจ้าคืนเจ้าอย่าระวังให้คือพ่อคนทรงเดินนะให้คือพ่อคนทรงเดินนะท่านจะบังเงินประเทศส่งคืนเดินระวังให้ส่งคืนเดินน้ำนองลูกผู้ใดตามพยากันเลยเนี่ยเนี่ย ประกาศเดือนเพ็ญอีหยังออกมานี่ป้ากว่ามันร่มเย็นคนรวย ลูกเก่งแม่เมื่อกี้เดือนเพ็ญกูกับบ้านแม่น้อยเดือนเพ็ญ มองไหนหน่อย น้อยนี่แหละกูย่างอยู่ดีๆจะได้ประคองเราไม่ให้กูเขาดิแม่ ป้าหมอลำพัสยาพระเอกครับบอลลูนบังไฟครับ มึงจำไว้หมอลำกะหรี่เขาก็มีเครื่องเย็นกันสิล่ะพวกเราก็เราถามยกโกรธจะกับว่าดังสมูเจ้าคึกจ้างแพงกูมูแม่นแล้วกูมาล้ำกะหรี่กูมีคาออมเนาะแต่พอเขาเสียถูออกมาหยำอย่างเดียว พี่น้องแล้วสิสงสัยนึกถึงเดือนเพ็ญเล่ม22 คำบ่ อันนี้พอเป็นเดือนเพ็ญอันนี้ปีเพ็ญอุ้ยกระเทยกูนายกระเทยอารยธรรมคันนี้เนาะถ้ากูหัวสิใส่แพ้หน้าแทกไปดิกูมาม่าแม่ไม่หยำอย่างเนาะมึงใส่มาจะแตกสิ บ้านคอยตั้มเอง ทำเองบ้านกูแต่พาย่อมบักเกลือเขาก็ใจถึงถือสวัสดีเอ็นสีค่ะสวัสดีพี่สวัสดีน้องอันนี้ผัวเด่น อันนี้เนี่ยเขาไม่พิสูจน์ว่าเขาเป็น LPDGQ+ นี่ผัวมาอยากแม่ที่ แมนทันบอกขึ้นเมียกับสีเขียดมือขึ้นดีเมียไปหาเอากระเทยอยู่พุ่นใช่หาดพุ่นทั้งตีว่าเละทั้งนอนนำความบานพอมึงแม่มึงสีภาชนะอีผมเนี้ยกับบ่มึงสันฐานแต่ของไปตีจังหวะโปกยั้งจังสิเตะตบอัดน้องแตกเลยมาซุบเสริมจมูกมานี่กูงามกับงามค่ะอีจอยๆหน่อยๆก็เป็นเมหมดขันงามสกูกับไข่เสริมมากันมาเองสวยก็สวยกับสร้างสวยคือนั่งฟ้ากับไปโดนเยียวลงทะเลไปตะวันซ่อน กูอนันยุ่งก็ซุ่มดินยาวโดลงทะเลอีกหลายพันล้านปีมองนี้มันจะเป็นหุบเขานักวิทยาศาสตร์ต่อไปดีมันจะอุ้ยเยี่ยวอะไรทำไมแง่จังเลยเอาเยี่ยวกระเทยค่ะเยี่ยวกระเทยมันแง่ตัวเยี่ยวก็ธรรมดามันคือบอกปากเป็นคือเหยียดโกงผีสัตว์เอาปอกมันอย่างแต่ก่อนมูแทนมึงไม่ได้มันหน่อยได้เหมือน ไม่ได้มันหน่อยเอาปล่อยอย่างเนี้ยปล่อยตัวจริงเสียงจริงเด้อขอโทษพี่ขอตัวน้องประสิทธิ์คอมเมนต์ในส่วนว่าตัวมาเบิ่งโยกุ